มาต่อข้อ 11 กันนะฮะเขาบอกว่าเมื่อให้แสงครับแสงที่เปล่งจากหลอดบรรจุไฮโดรเจนนะตกกระทบแผ่นเกรตติ้งอันนึงข้อนี้เป็นโจทย์เกรตติ้งนะฮะเกรตติ้งนะครับจะไม่ยากคิดคำนวณเหมือนแผ่นสลิดคู่นั่นเองนะฮะในแนวตั้งฉากปรากฏว่าสเปกตรัมอันดับที่2นะฮะที่เกิดจากสีแดงน้องครับการที่เกิดแสงสีแดงตรงนี้นะฮะและเป็นสเปกตรัมอันดับที่2เนี่ยคืออยากให้เข้าใจครับมันคือแถบสว่างของแสงสีแดงลำดับที่2นะและเขาบอกแลมด้ามานะฮะเข้าใจนะซ้อนทับครับซ้อนทับนะฮะซ้อนทับกับสเปกตรัมอันดับที่3ก็คือสว่างลำดับที่3ของแสงสีอื่นอีกแสงสีหนึ่งแสงนั้นมีความยาวคลื่นเท่าไหร่ทำหาแลมด้านะฮะทำหาแลมด้าของแสงอีกสีหนึ่งครับเป็นแลมด้า2ไปแล้วกันนะฮะและประเด็นสำคัญคือมีคำว่าซ้อนทับครับซ้อนทับนั่นหมายความว่า x เท่ากันเกิดที่ตำแหน่งเดียวกัน x เท่ากันนะฮะเห็นไหมเราเจอโจทย์แนวนี้มาประมาณ 3-4 ข้อนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าน้องฟันธงตรงนี้ได้มันจะไม่ยากนะฮะและเกรตติ้งมีสูตรเหมือนสลิดคู่นะฮะเพราะสนใจระยะห่างระหว่าง2รูดังนั้นจึงใช้สูตรว่า d ที่คูณกับ x ส่วน l นะฮะสูตรหลักจะเป็นสลับแถบสว่างครับเท่ากับ n แลมด้าได้เลยนะฮะนี่คือสูตรหลักๆที่เราจะใช้ในข้อนี้นะฮะและน้องครับฟังดีๆนะเขาฉายแสงไปจนถึงฉากจินตนาการภาพตามนะครับดังนั้นข้อนี้สิ่งที่คงที่ครับพี่จะปั๊มนะสิ่งที่คงที่คือเขาใช้ตัวดีตัวเดียวกันเห็นไหมใช้แผ่นเกรตติ้งตัวเดียวกันและยิงไปจนถึงฉากตัวเดียวกันเขาไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนแปลงนี่ใช่ไหมฮะนะเพราะฉะนั้นข้อนี้และตัว x เท่ากันนี่ไงเพราะ x เท่ากันเห็นไหมมันเกิดที่ตำแหน่งเดียวกันข้อนี้จึงง่ายๆเลยครับจึงง่ายๆเลยว่าในเมื่อซ้ายมือมันเท่ากันเราจึงตั้งเป็น2เหตุการณ์ได้ว่านะฮะ n นะฮะ n ของแสงสีแดงนะแล้วเขาบอกเป็นลำดับที่2ด้วยนะฮะที่คูณกับแลมด้าของแสงสีแดงนะฮะจะต้องเท่ากับอีกสีหนึ่งสมมุติว่าเราไม่รู้นะฮะเราไม่รู้ว่าสีอะไรแต่เขาบอกเกิดที่เกิดลำดับที่3ก็คือ n แล้วคูณกับแลมด้าของแสงนั้นเห็นไหมเราตั้งเป็นเหตุการณ์นี้เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งเป็น2เหตุการณ์ก็ n 1แลมด้า1เท่ากับ n 2แลมด้า2นะฮะเพราะต่างฝ่ายต่างเท่าตัวนี้นั่นเองแทนค่าได้คำตอบแล้วครับอันซ้ายมือเป็นของแสงสีแดงนะฮะเป็นลำดับที่2ครับสว่าง2ก็ได้เป็นเลข2แลมด้าเขาบอกมานี่6 5 6โจทย์ตระกูลนี้นะฮะน้องดูนะพี่ไม่ต้องเขียน10 กำลังลบ 9ด้วยซ้ำนะฮะไม่ต้องเขียนนะไม่เป็นไรครับเพราะมันเป็นการเทียบกัน2เหตุการณ์นะฮะคำตอบที่ได้จะเป็นหน่วยเดียวกันเท่ากับอีกแสงสีหนึ่งตรงกับลำดับที่3ครับลำดับที่3แล้วก็แลมด้าตัวที่2นั่นเองนะฮะเมื่อคิดออกมาได้แลมด้าตัวนี้จะต้องมีหน่วยเป็นนาโนเมตรเท่ากับตัวนี้นั่นเองคิดแบบนี้ก็ได้ครับจะได้ง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นแลมด้า2ข้อนี้จึงได้เท่ากับตัวนี้นะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็หารด้วย3เห็นไหมนะฮะนี่คือวิธีการหาคำตอบคิดเลขเลยนะน้องครับ2ตัวนี้มันตัดกันไม่ลงตัวนะฮะตัดกันไม่ลงตัวนะ2ตัวนี้มันตัดกันจะได้ประมาณนะฮะ218กว่า218กว่านะฮะแล้วก็ไปคูณกับ2ดังนั้นข้อนี้มีค่าประมาณครับประมาณนะฮะ437นั่นเองนะฮะ437นะฮะในเมื่อตัวนี้เป็นหน่วยนาโนเมตรตัวนี้ก็ตอบนาโนเมตรด้วยนะฮะนี่คือคำตอบนะฮะเพราะฉะนั้นสเปกตรัมลำดับที่3ของแสงสีนี้นะฮะแสงสีนี้นะฮะไปทับกันนะฮะไปซ้อนทับกับสเปกตรัมลำดับที่2ของแสงสีแดงพอดีนะฮะนั่นก็คือมาจากการคำนวณนั่นเองโอเคข้อ11เคลียร์นะฮะต่อไปข้อ12ครับเกรตติ้งถ้าใช้เกรตติ้งจำนวนช่องเท่ากับเท่านี้น้องครับเจอประโยคนี้นะพยายามทำเร็วๆ1เซนติเมตรนะฮะพี่เคยสอนไปแล้วนะ5,000 ช่องต่อเซนหมายความว่า1เซนมี 5,000 รูนะฮะเราไม่ได้อยากได้ 5,000 รูครับเราอยากได้1เมตรนะฮะเราไม่ได้อยากได้1เซนเราอยากได้1เมตร1เมตรจึงต้องมีรูมากขึ้นนะฮะจะมี500,000 รูนะฮะ500,000 รูดังนั้นนะฮะในการคำนวณครับอยากได้ระยะระหว่าง1รู d จึงเท่ากับ1ส่วน 500,000 ครับนะฮะวันสอบก็ทำง่ายๆดูนะ 5,000 เพิ่ม0 2ตัวกลายเป็น500,000แล้วก็เอาไปอยู่ข้างล่างนั่นคือ d นั่นเองนะฮะถ้าใครจำไม่ได้มันมาจากสูตร d เท่ากับ1ส่วน n ครับแต่ต้องใช้หน่วยให้ถูกนะ
กับ grading อีกอันนึงนะฮะ grading ที่มีจำนวนช่อง 10,000 ช่องต่อเซนทำเร็วๆครับเพราะฉะนั้น d ของเหตุการณ์2นะฮะเติม0 2ตัว 10,000 เติม0 2ตัวจะเป็น1ล้านเพราะฉะนั้น d เหตุการณ์2จึงเท่ากับ1ส่วน1ล้านครับเห็นไหมมันมาจากโมเดล d เท่ากับ1ส่วน n เหมือนกันนะฮะรับแสงสีขาวที่มาตกกระทบตั้งฉากทำให้เกิดสเปกตรัมของแสงขาวความยาวขึ้น400ถึง700นาโนเมตรเขาบอกว่า grading แต่ละแผ่นจะให้สเปกตรัมสูงสุดกี่อันดับนะฮะน้องครับเจอโจทย์ตระกูลนี้นะคือแสงสีขาวเนี่ยจะมีความยาวคลื่นประมาณ400ถึง700นะฮะอันนี้คือสีม่วงนะฮะ400นี่คือสีม่วง700เนี่ยคือสีแดงนะฮะและจากสูตรนะฟังดีๆนะดีเดี๋ยวเขาต้องการสูงสุดนะใช้ทั้งหมดเลยนะฮะเป็นการยิงผ่านรูแล้วก็เราต้องการทราบว่าตรงนี้เป็นแถบสว่างมีแถบสว่างทั้งหมดกี่อันถูกต้องปะนั่นเองเพราะฉะนั้นต้องการทราบทั้งหมดใช้มุม90ครับนะฮะต้องการทราบสูงสุดตรงนี้จำไว้นะครับนะฮะใช้มุม90องศาและใช้สูตรเชิงมุมดังนั้นข้อนี้เราจะไม่ใช้สูตร dx ส่วน l นะเราจะใช้สูตร d ที่คูณกับ sin เซต้าครับเท่ากับนะฮะ n แลมดาและใช้มุมเซต้าเป็นมุม90องศานั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นสูตรนี้ได้แล้วนะเขาถามถึง grading ทั้ง2อันเพราะฉะนั้นเอา grading ตัวแรกก่อน grading ตัวแรกจะปากกาสีนี้นะฮะสีน้ำเงินเพราะฉะนั้น d แทนเลยนะ1ส่วน500,000นะฮะ sin เซต้าใช้ sin 90นะ sin 90มีค่าเท่ากับ1นะฮะเท่ากับ n ครับ n และฟังดีๆนะเราต้องเลือกใช้แลมด้าให้ถูกนะฮะน้องครับเวลาเกิดแสงสีเนี่ยมันจะเกิดม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงถ้าสนใจฝั่งขวามือนะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงม่วงถึงแดงม่วงเนี่ยมันจะเกิดบ่อยมากอันต่อไปก็จะเกิดม่วงถึงแดงเช่นกันม่วงถึงแดงไปแบบนี้เรื่อยๆนะฮะแดงเนี่ยมันจะเกิดน้อยที่สุดม่วงจะเกิดมากสุดนะฮะเพราะฉะนั้นม่วงจำไว้ครับม่วงมากก็ได้ครับม่วงมากม่วงจะเกิดมากดังนั้นเขาต้องการให้เกิดครบสเปกตรัมความหมายของคำว่าครบสเปกตรัมก็คือมีทั้งม่วงถึงแดงครับนะฮะครบนะฮะน้องอาจจะจดไว้นะข้อนี้น้องได้ความรู้หลายประการนะครบนะฮะสเปกตรัมนะฮะก็คือเป็นการแสดงพลังงานครบทั้งหมดก็คือม่วงถึงแดงนะฮะแต่ว่าถ้าน้องจำได้นะ grading ที่พี่เคยเปิดรูปให้ดูนะฮะสีม่วงเนี่ยมันจะเกิดเยอะสีแดงมันจะเกิดน้อยเพราะฉะนั้นเราเลือกอันที่แลมด้ามากนะฮะ700นั่นเองเราเลือกอัน700นาโนเมตรนะฮะคูณกับ10 ยกกำลังลบ9นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะเราคิดเลขครับเอาตัวนี้ลงไปข้างล่างนะฮะดูนะเคลียร์ศูนย์ก่อนก็ได้ครับ1 2 3 4 5นะฮะ6 7แล้วก็เคลียร์ตัวนี้7ตัวจะเหลือ10 กำลังลบเท่าไหร่ครับลบ2เพราะฉะนั้น n นะฮะจะเท่ากับ7ลงมาคูณ5ได้35 10 กำลังลบ2ด้านล่างขึ้นไปข้างบนจะกลายเป็น100ส่วนด้วย35ครับตัวเนี้ยพี่คิดเลขเลยนะตัวเนี้ยมันไม่ถึง3มันคือ2จุดกว่าทันไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจึงตอบว่าเกิดทั้งหมดเนี่ยนะฮะเกิดสีแดงเนี่ยนะฮะ2อันจึงทำให้มีครบสเปกตรัมเนี่ย2อันใน1ฝั่งก็คือแสดงว่าฝั่งเนี้ยเกิด2อันถ้าใช้ตัวเนี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ความหมายคือเกิดนะฮะเกิดสีแดงนะเกิดนะฮะแดง2นะฮะ2อันเพราะมันไม่ถึง3เนี่ยนะฮะเกิดแดง2นะฮะเพราะฉะนั้นครบสเปกตรัมก็2วงเล็บใน1ฝั่งนะฮะใน1ฝั่งเข้าใจความหมายนะนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเขาถามทั้งซ้ายและขวาฟังดีๆนะถามอันเนี้ยถามหาทั้งซ้ายและขวานะฮะแต่ละแผ่นเนี่ยใช้สเปกตรัมสูงสุดกี่อันดับก็เลยตอบเลยครับว่าสเปกตรัมตัวนี้เกิด4อันดับครับเพราะว่ามันเกิดฝั่งนี้เห็นปะเกิดแดง2อันนี่ไงแดงไม่มีแดงที่3นะฮะซ้ายมือก็มีแดงอีก2อันตรงกลางเป็นสีขาวนะไม่นับเพราะฉะนั้นซ้าย2ขวา2จึงตอบ4อันดับครับนี่คือ grading ตัวแรกนะฮะแต่ถ้าเราใช้ grading ตัวที่2ล่ะ grading ตัวที่2นะฮะเคไหมใช้ตัวนี้เหมือนเดิม d จึงเป็น1 ส่วน 100,000เห็นไหม grading ตัวที่2เนี่ยความยาวช่องเนี่ยความกว้างช่อง
จำนวนช่องเท่านี้นะฮะตรงนี้จึงเป็น1 ล้านนะฮะไซน์90ได้1นะฮะเท่ากับ n ครับแล้วก็แลมด้าก็คือใช้สีแดงเช่นกัน700คูณกับ10 ยกกำลัง-9เคลียร์0สิ1 2 3 4 5 6 7 8เคลียร์ตรงนี้จะกลายเป็น10 กำลัง-1แล้วก็ย้ายลงมาหารด้านล่าง n จึงเท่ากับนะฮะ10 ส่วน 7นะฮะหรือตัวเนี้ยมันจะได้1 จุดกว่าดังนั้นหมายความว่าเกิดสีแดงกี่อันครับนะฮะเกิดสีแดงนะฮะเกิดแดง1ครับ1 อันเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเกรตติ้งอันที่2เนี่ยมันจะมีแดงแค่ตัวเดียวนะฮะมันจะมีม่วงกี่อันก็ตามแต่แดงเนี่ยเกิดแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นม่วงคล้ำเขียวเหลืองแสดงครบอันเดียวอีกอันนึงจะไม่ครบวงเล็บใน1 ฝั่งก็คือสูตรตัวนี้เป็นสูตรการคำนวณแค่ฝั่งเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเข้าใจนะดังนั้นเราจึงตอบเลยครับว่าเกรดติ้งแผ่นบนเนี่ยให้4 อันดับนะฮะเกรดติ้งอันแรกให้4 อันดับเกรดติ้งอันเนี้ยให้2ครับเพราะฉะนั้น2 อันดับครับทั้งหมดซ้าย1ขวา1นั่นเองนะฮะข้อ12เคลียร์นะครับและข้อนี้พี่เสริมให้ละกันน้องได้ข้อสรุปอีกอย่างหนึ่งก็คือนะฮะถ้าจำนวนช่องเนี่ยยิ่งมากครับยิ่งมากขึ้นนะฮะมันจะทำให้ดีเนี่ยน้อยลงพอดีน้อยลงก็เลยทำให้นะฮะเกิดจำนวนแถบสว่างน้อยลงนั่นเองนะฮะนั่นคือข้อสรุปนะต่อไปข้อ13นะฮะทำกันเร็วขึ้นนะถ้าใช้เกรดติ้งจำนวนช่องเท่านี้น้องครับพยายามมองให้ออกภายในไม่กี่วินะฮะแสดงว่า1 เซนมี 8,000 ช่อง1 เมตรต้องมี 800,000 ช่องตรงเนี้ยจะบอกเลยว่า d เท่ากับ1 ส่วน 800,000 ครับนะฮะเห็นไหมได้ตัวแปรแล้วรับแสงสีขาวบอกแลมด้ามานะฮะแลมด้าจาก400 ถึง 700นี่คือม่วงครามน้ำเงินเขียวแสดแดงเห็นไหมตกกระทบตั้งฉากทำให้เกิดสเปกตรัมของแสงบนฉากห่างจากเกรดติ้งบอกตัว L มานะฮะความกว้างของแถบสเปกตรัมอันดับที่1เป็นเท่าไหร่ครับน้องครับความกว้างของสเปกตรัมลำดับที่1นะข้อนี้มันหมายความว่าอย่างนี้ดูนะนี่คือเกรดติ้งมี2 รูครับ2 รูแล้วก็ยิงผ่านไปตรงนี้จะเป็นแสงสีขาวนะขอไข่นะขาวแล้วก็ตามที่พี่บอกน้องอะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดตรงนี้เป็นสีม่วงนะฮะครามน้ำเงินจนกระทั่งเขียวเหลืองแสดแล้วก็สุดท้ายเนี่ยแสดแล้วก็กลายเป็นแดงครับตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นสีแดงเข้าใจความหมายไหมนะฮะพอมันกลายเป็นสีแดงเนี่ยนะฮะนี่คือสีลุ้งที่เกิดขึ้นบริเวณนี้นะฮะสีลุ้งที่เกิดขึ้นบริเวณนี้ม่วงครามน้ำเงินถึงแสดแดงตอนนี้จนถึงสีแดงนะฮะเขาถามว่าความกว้างของแถบสเปกตรัมก็คือถามว่าตรงนี้กว้างเท่าไหร่นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามโอเคไหมเพราะฉะนั้นหลักการข้อนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้สูตรนี้ครับฟังดีๆนะเราจะใช้สูตร d ที่คูณกับ x ส่วน l เท่ากับ n แลมด้าเราจะแทนแลมด้าสีม่วงลงไปนะฮะสีม่วงไปเราจะได้ระยะตรงนี้มาตึ้งเห็นไหมได้ระยะนี้มาต่อไปแทนแลมด้าที่เป็นสีแดงลงไปเราจะได้ระยะตรงนี้มาจับ2 เหตุการณ์นี้ลบกันจะได้ระยะ x ละนะฮะดังนั้น x ที่เราต้องการข้อนี้พี่ขอตั้งว่าเป็น x แดดแล้วกันเดี๋ยวมันจะซ้ำกับตัว x ตัวนี้นะฮะก็คือ x แดดก็คือจากม่วงถึงแดงนั่นเองเพราะฉะนั้นเข้าใจแล้วนะฮะเอานี้ไปไว้ด้านซ้ายมือก่อนลงมือทำครับข้อนี้ต้องทำ2 ครั้งนะฮะ d คือตัวนี้นะฮะอันนี้เอาของสีอะไรก่อนสีม่วงก่อนม่วงครับนะฮะอันนี้คือสีม่วงนะม่วง d ที่คูณกับ x ครับ x ม่วงส่วน l ครับ l ก็คือ1นะฮะเท่ากับต้องการม่วงที่1ครับม่วงที่1ก็จะเป็น1แล้วแลมด้าก็คือ400คูณกับ10 ยกกำลัง-9นะฮะไม่ต้องคำนวณเยอะน้องดูนะอย่าเพิ่งคำนวณเก็บไว้ก่อนนี่คือของม่วงต่อไปของแดงครับแดงนะฮะพี่จะบอกว่ามันเหมือนกันนะฮะตรงนี้มันเหมือนกัน d ก็ตัวเดียวกันอุปกรณ์ตัวเดียวกัน x แต่ตรงนี้เป็น x ของสีแดงเห็นไหมหาร l ครับตัวเดียวกันแล้วต้องการแดงที่1นะฮะแลมด้าแดงคือ700เดี๋ยวสุดท้ายคิดออกมาของแดงเนี่ยมันจะได้ระยะไกลกว่าจำได้ไหมตัวนี้คือ x แดงนะฮะ x แดงส่วนตรงนี้ถึงตรงนี้
นี่คือ x ม่วงจำได้นะนี่คือ x ม่วงเพราะฉะนั้นเราต้องจับอันล่างลบอันบนเพราะฉะนั้นจับอันล่างลบอันบนน้องนะฮะจับอันล่างลบอันบนมันจะง่ายตรงนี้มันเหมือนกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นเมื่อมันลบกันนะฮะมันจะกลายเป็น1 ส่วน 800,000เหมือนเดิมใช้ความรู้คณิตศาสตร์จะได้ไม่ต้องคิดเยอะวงเล็บเมื่อกี้เราอันล่างลบบนก็เลยกลายเป็น x แดงลบ x ม่วงเห็นไหมนี่ไงดึงตัวร่วมนะฮะจับล่างลบบนนะเท่ากับ700กับ400เนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะลบกันเลยเหลือ300ครับคูณกับ10ยกกำลังลบ9นะฮะมันสามารถคิดลัดแบบนี้ได้และนี่ไง x แดงลบ x ม่วงเท่ากับ x แดดที่เราต้องการพอดีนะฮะดังนั้นตรงที่0หายไปตัวหนึ่งใช่ไหม800,000นะตัวนี้ลบกันด้วยตัวนี้พอดีย้าย800,000ขึ้นไปคูณครับน้องเคลียร์0ก่อนนะ1 2 3 4 5ตัว6 7ตัวนี้จะกลายเป็น10กำลังลบ2เพราะมันเคลียร์เป็น7ตัว8คูณ3ได้24คูณกับ10ยกกำลังลบ2ในหน่วยเมตรนะฮะหรือมันคือ24ส่วน100ครับตอบ 0.24 นะฮะเมตรได้เลยครับนะฮะเข้าใจความหมายนะนี่คือความกว้างของแถบสเปกตรัมนะฮะก็คือความกว้างจากม่วงถึงแดงนั่นเองนะฮะเห็นไหมครับทำทีละขั้นได้คำตอบแล้วไม่ยากนะแต่เขาต้องการให้ตอบในหน่วยเซนเหรอในหน่วยเซนถ้าเซนก็พอดีเลยน้องเพิ่งเห็นให้ตอบหน่วยเซนติคือ10กำลังลบ2ครับนะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะฮะคิดออกมาเราก็ได้24เซนติเมตรครับเหลือไปเห็นพอดีว่าเขาให้ตอบในหน่วยเซนโอเคครับข้อ13ตอบ24เซนนะฮะและข้อ14ครับมาข้อสุดท้ายแล้วนะฮะลุยกันเลยนะฉายแสงความยาวคลื่นเท่านี้เขาบอกว่าอยู่ในช่วงเนี่ย450ถึง600นาโนเมตรนะฮะบอกเป็นช่วงมานะตกกระทบตั้งฉากกับเกรตติ้งนะฮะเกรตติ้งอีกแล้วเห็นไหมนะฮะที่เท่านี้ช่องนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเจอโจทย์เกรตติ้งนะพี่อยากให้น้องเนี่ยคิดอย่างนี้ครับว่า1เซนมี 10,000 ช่องนะฮะ1เมตรจะต้องมีจำนวนช่องที่มากขึ้นนะฮะเติม0ไป2ตำแหน่งจึงกลายเป็น1ล้านในการคำนวณเราใช้ d เท่ากับ1ส่วน1ล้านนั่นเองนะฮะเขียนกำกับไว้ก่อนนะฮะได้ใช้ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะจะเกิดชุดสเปกตรัมครบทุกความยาวคลื่นถึงอันดับที่เท่าไหร่นะครับนี่ไงเกิดชุดสเปกตรัมครบหมดนะเจอโจทย์ตระกูลนี้ทดสอบที่แลมด้าตัวเยอะนั่นเองนะฮะพี่ไม่ได้บอกว่าตัวนี้สีแดงนะเพราะสีแดงจริงๆมันต้องประมาณ700นะฮะก็คือเขาสนใจว่าแสงเนี่ยความยาวขึ้นเท่านี้ถึงเท่านี้ดังนั้นในเมื่อสนใจตรงนี้เราก็ทำแค่ในช่วงที่เราสนใจนะฮะเขียนเลยนะครับจากสูตร d x ส่วน l เท่ากับ n แลมด้าแต่ว่าถ้าต้องการชุดสเปกตรัมครบนะฮะต้องการทั้งหมดตรงนี้เราจะใช้เชิงมุมนะฮะเข้าใจความหมายนะเราจึงใช้ d sin เซต้าแล้วเดี๋ยวใช้มุมเป็น90องศาด้วยนะฮะต้องการครบทั้งหมดนั่นเองนะฮะครบนะฮะเซต้าเท่ากับ90องศาสูตรนี้จะคำนวณได้แค่ฝั่งเดียวนะฮะถ้าเขาต้องการถามว่าครบเท่าไหร่มีกี่ฝั่งนะฮะเราต้องตอบให้ครบนั่นเองแต่ข้อนี้เขาถามแค่ว่าถึงอันดับที่เท่าไหร่นะฮะจะเกิดครบสเปกตรัมครบถึงอันดับที่เท่าไหร่นะฮะความหมายตรงนี้คงหมายถึง1ฝั่งนะฮะดังนั้นลงมือทำเลย D คือตัวนี้พี่เขียนเลยนะครับข้อนี้ไม่ยากนะฮะ D ไซน์90ได้1นะฮะเท่ากับ n เราไม่ทราบครับและแลมด้านะฮะเราใช้ตัวแม่ครับ600คูณกับ10ยกกำลังลบ9นะฮะเคลียร์0ก่อน1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมมันเคลียร์ได้8ตัวเพราะฉะนั้น8ตัวเคลียร์ตัวนี้จะกลายเป็น10กำลังลบ1 6คูณ10กำลังลบ1ย้ายไปฝั่งซ้ายมือครับ n จริงๆต้องเท่ากับ1ส่วนด้วย6คูณกับ10กำลังลบ1แต่10กำลังลบ1ย้ายขึ้นมาข้างบนจะกลายเป็น10นั่นเองนะฮะได้10ส่วน6ตัวเนี้ยได้ประมาณ1กว่าเห็นไหม1กว่าไม่ต้องสนใจข้างหลังครับข้อนี้ก็เลยตอบได้เลยครับว่า n เท่ากับ1นะฮะเป็นการเกิดสเปกตรัมครบชุดครับถึงแค่ลำดับที่1เท่านั้นเองนะฮะนี่คือคำตอบแต่ถ้าเขาถามว่ามีกี่ฝั่ง2ฝั่งครับนะฮะเกิดกี่ชุดก็ตอบ2ชุดซ้าย1ขวา1นะฮะแต่ถ้าถามว่าถึงอันดับที่เท่าไหร่ก็ตอบ1ก็พอครับโอเคข้อ14ไม่ยากนะฮะ
โอเค จบบทพอดีครับผม